Sweden and all your people, all the people of Sweden, everyone who stands with Ukraine and feels that life must be protected. We in Ukraine truly appreciate your support, that you are with us from the first days of full-scale war. Mr. Prime Minister, dear Wolf, I'm personally grateful to you for your leadership and for all the help provided to Ukraine and for the ability to respond to challenges promptly. ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้กล่าวระหว่างการเยือนสวีเดนเพื่อร่วมการประชุมสุดยอดยูเครนยุโรปเหนือที่กรุงสต็อกโฮล์มร่วมกับผู้นำสวีเดนไอซ์แลนด์เดนมาร์กและนอร์เวย์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยได้เรียกร้องให้กลุ่มประเทศนอร์ดิกเพิ่มความสนับสนุนด้านอาวุธให้แก่ยูเครนโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศและร่วมผลักดันให้รัสเซียสร้างสันติภาพทั้งนี้เซเลนสกี้ได้ลงนามในข้อตกลงด้านความปลอดภัยระหว่างยูเครนและนอร์เวย์ร่วมกับนายกรัฐมนตรีโจนาสกาสโตในกรุงสต็อกโฮล์มทนี้นอร์เวย์จะให้ความช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนประมาณ 1.2 พันล้านยูโรในปีนี้นอร์เวย์พร้อมด้วยพันธมิตรอื่นๆของเราจะช่วยเหลือเราในการพัฒนาขีดความสามารถด้านกองทัพอากาศที่ทันสมัยและได้แสดงเจตจำนงที่ชัดเจนในการจัดหาเครื่องบินขับไล่ F-16 นอร์เวย์จะมีส่วนร่วมอย่างมีนัยสำคัญต่อการพัฒนาขีดความสามารถทางทะเลในทะเลดำและทะเลอาซอฟเช่นเดียวกับการจัดหาระบบนาแซมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องและการฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญต่อไปนอกจากนี้เราจะทำงานเพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมกลาโหมเซเลนสกี้ยังได้กล่าวขอบคุณนอร์เวย์สำหรับความช่วยเหลือที่แน่วแน่และเชื่อถือได้ในการต่อสู้เพื่อเสรีภาพและสันติภาพของยูเครนเช่นเดียวกับค่านิยมที่มีร่วมกันและสันติภาพระยะยาวในยุโรปส่วนนายกรัฐมนตรีไอซ์แลนด์บียานีเบเนดิกสันก็ได้ลงนามในข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงและการสนับสนุนระยะยาวสำหรับเซเลนสกี้ด้วยจำนวนเงินของการสนับสนุนระหว่างปี 2024 ถึง 2028 คืออย่างน้อย 4,000 ล้านโครนไอซ์แลนด์แต่ที่ไอซ์แลนด์ยังได้ให้การสนับสนุนทางเศรษฐกิจมนุษยธรรมและการป้องกันระยะยาวแก่ยูเครนตลอดจนส่งเสริมการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปและนาโต้ด้วยในข้อตกลงไอซ์แลนด์รับหน้าที่ขนส่งสินค้าและอุปกรณ์ทางทหารจากพันธมิตรนาโต้ไปยังยูเครนต่อโดยเครื่องบินขนส่งสินค้าแบบเช่าเหมาลำเซเลนสกี้กล่าวขอบคุณไอซ์แลนด์ในการป้องกันความหวาดกลัวของประชาชนและการรุกรานของรัสเซียขณะเดียวกันผู้นำยูเครนยังได้ประณามการที่รัสเซียใช้ยุทธวิธีสงครามลูกผสมกับกลุ่มประเทศบอลติกหลังเอสโตเนียกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ควบคุมพรมแดนรัสเซียหรือถอนทุ่นตามแนวแม่น้ำนาวาที่เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างเอสโตเนียกับรัสเซียเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทีนี้มีรายงานว่ารัสเซียเตรียมปรับเปลี่ยนเส้นแบ่งเขตแดนทางทะเลฝ่ายเดียวตามแนวทะเลบอลติกที่ติดกับฟินแลนด์และเอสโตเนียอีกด้านหนึ่งนายอังเดรเบลูซอฟรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียกล่าวว่ากองทัพรัสเซียในยูเครนกำลังรุกคืบทางยุทธวิธีจากรอบทิศทางในยูเครนโดยเฉพาะเดือนพฤษภาคมสามารถยึดฐานประจำการของอีกฝ่ายได้แล้ว28 แห่งขณะที่นับตั้งแต่ต้นปีกองทัพรัสเซียได้ยึดพื้นที่ในยูเครนแล้ว880 ตารางกิโลเมตรและกดดันให้กองทัพยูเครนต้องถอยร่นออกจากแนวรบในภูมิภาคคาคีฟที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนไปได้ประมาณ 8-9 กิโลเมตรขณะที่ทางการยูเครนก็ได้รายงานการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียระลอกใหม่โดยระบุว่ามีการระเบิดในภูมิภาคเคียฟคาคอฟดานิเปอร์และคาเมลนิสกีเซอร์เกย์ ป๊อปโกหัวหน้าฝ่ายบริหารทางทหารของเคียฟกล่าวเมื่อเช้าวันศุกร์ว่าการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียได้สร้างความเสียหายให้กับคาแคร์บ้านและโกดังโดยไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่อ้างว่าขีปนาวุธที่รัสเซียยิงเข้ามาถูกยิงตกทั้งหมดบริษัทพลังงานดีเทคระบุว่าเศษกระสุนได้ทำลายระบบส่งไฟฟ้าและสถานีไฟฟ้าย่อยทางตอนใต้ของเมืองหลวงยูเครนมีรายงานความเสียหายเพิ่มเติมในคาคอฟซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชายแดนรัสเซียโอเล็กซ์ซีเนกูบอฟหัวหน้าฝ่ายบริหารท้องถิ่นกล่าวว่าเหตุโจมตีได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วอย่างน้อย5 รายและบาดเจ็บกว่า20 รายเขาอ้างว่าเขื่อนกั้นน้ำได้ทำลายบ้าน5 ชั้นอาคารบริหารและโรงงานแห่งหนึ่งด้านภูมิภาคคิเมลนิสกีมีรายงานด้วยว่าได้รับผลกระทบเช่นกันเซอร์เกย์ ตูรินหัวหน้าฝ่ายบริหารท้องถิ่นกล่าวว่าการโจมตีของรัสเซียส่งผลให้ไฟฟ้าดับบางส่วนแต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือความเสียหายต่อทรัพย์สิน
ในนิเปอร์มีรายงานการโจมตีด้วยโดรนของรัสเซียและเมืองก็ถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่ของรัสเซียเช่นกันทดีมอสโกย้ำว่าการโจมตีดังกล่าวมุ่งเป้าหมายไปที่สิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารของยูเครนไม่ใช่พลเรือนกระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าได้เพิ่มการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนเพื่อตอบโต้เคียฟที่โจมตีโรงงานแปรรูปน้ำมันของรัสเซียร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ